สวัสดีครับเอพิโซดนี้ก็เป็นเอพิโซดสุดท้ายของทริปแคนาดาครับซึ่งก็เริ่มต้นจากการเดินทางมาถึงแคนาดาที่แวนคูเวอร์แล้วก็เดินทางต่อด้วยขบวนรถไฟเดอะแคนาเดียนไปโตรอนโตครับซึ่งผมก็ได้พาทุกคนไปชมความยิ่งใหญ่ของน้ำตกแนงการ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยการพาเที่ยวในเมืองโตรอนโตครับซึ่ง EP นี้ผมก็จะพาทุกคนเดินทางกลับกรุงเทพกันครับโดยเริ่มต้นจากการเดินทางจาก Union Station ไปโตรอนโตเพียร์สัน International Airport ด้วย Union Pearson Expressซึ่งผมก็จะเดินทางกับสายการบิน Korean Air ด้วยเครื่องบิน Boeing 777-300ER แล้วก็ไปต่อเครื่องที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีเพื่อต่อเครื่องไปกรุงเทพด้วยเครื่องบิน Boeing 777-300เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับผมเลยครับจากที่ผมได้เที่ยวในแคนาดามา9วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมตั้งแต่เช้าครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ Union Station เพื่อไปขึ้นรถไฟ Union Pearson Express ไปโตรอนโตเพียร์สัน International Airport ครับข้อดีของการพักอยู่โรงแรมที่ใกล้สถานีก็คือเดินทางสะดวกแต่ก็แลกกับค่าห้องพักที่แพงนิดนึงครับเดินมาถึงสถานี Union Station ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับเข้ามาในสถานีแล้วก็เดินตามป้ายอัพซึ่งย่อมาจาก Union Pearson หรือจะเป็นป้าย Train to Pearson ครับ I knew that it would be like close to her. เดี๋ยวไปซื้อตั๋วที่ทิเก็ตเวนดิ้งแมชชีนก่อนครับตั๋วโดยสารแบบเที่ยวเดียวก็อยู่ที่ 12.35 Canadian ดอลลาร์ครับตั๋วก็จะได้มาเป็นสลิปกระดาษแบบนี้ครับสำหรับ Union Pearson Express จะให้บริการทุกๆ15นาทีโดยให้บริการตั้งแต่เวลาตี 4:55 จนถึงเวลาตี 1ครับที่นั่งว่างเยอะมากแต่ก็คงขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยครับรถไฟก็ออกเดินทางไปยังโตรอนโตเพียร์สัน International Airport แล้วครับก็ถือโอกาสนี้อำลาเมืองโตรอนโตครับ
ช้เวลาแค่ 25 นาทีก็มาถึงโตรอนโตเพียร์สันอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตแล้วครับยูเนียนเพียร์สันเอ็กเพรสจะสิ้นสุดปลายทางที่เทอร์มินอล 1 ซึ่ง Korean Air จะใช้เทอร์มินอล 3 ก็จะต้องไปต่อรถไฟเทอร์มินอลลิงค์ครับมาถึงเทอร์มินอล 3 แล้วครับเดี๋ยวจะเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ Korean Air ซึ่งก็อยู่ที่ปลายสุดของเทอร์มินอลเลยครับจะได้ยินเสียงกระเป๋าผมดังนิดนึงครับเพราะว่าล้อพังครับผมเช็คอินมาทางออนไลน์แล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้เช็คอินก็ต้องมาเช็คอินที่คีออสครับถ้าเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เดินไปดรอปกระเป๋าที่เคาน์เตอร์ครับดรอปกระเป๋าเรียบร้อยผ่าน Security Check เข้ามาด้านในแล้วครับไฟล์ของผมก็คือ Korean Air KE 074ออกที่เกต C 35ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะแวะซื้อกาแฟขนมปังกินหน่อยครับ Dan, please. Thank you. Thank you. Have a good day. เดี๋ยวไปหาที่นั่งทานใกล้ๆกับเกตครับชอบที่นั่งของที่นี่ครับดูน่านั่งมากเลยครับนั่งดูหนังฟังเพลงรอขึ้นเครื่องครับ
ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับที่นั่งของผมในไฟล์นี้ก็อยู่ที่ท้ายเครื่องเลยครับสำหรับที่นั่งชั้นอีโคโนมีก็จะเป็นแบบ 333 ยกเว้น 2 แถวสุดท้ายจะเป็นแบบ 232 ครับนี่ก็คือที่นั่งของผมครับมีหมอนรองเท้าสลิปเปอร์แล้วก็น้ำให้1 ขวดจอ In-Flight Entertainment ขนาด 11.1 นิ้วการเดินทางจากสนามบินโตรอนโตเพียสันไปสนามบินโซลอินชอนก็จะใช้เวลาประมาณ 14 ชั่วโมง 45 นาทีสำหรับไฟล์นี้ผู้โดยสารเต็มลำครับเครื่องบินกำลังถอยออกจากเกตครับมีกล้องที่ล้อหน้าหรือโนสเกียร์ให้ดูด้วยครับผมเลือกอาหารเป็นซีฟู้ดมิลซึ่งก็ได้มาเป็นลูกกุ้งผัดหมี่ครับซึ่งมันก็ไม่อิ่มจริงๆครับเลยต้องขอสตูเนื้อกับไฟท์แอทเทนแดนต์เพิ่มสำหรับอีกมื้อนึงก่อนที่จะถึงโซลก็เป็นปลาย่างกับมันอบครับที่บริเวณท้ายเครื่องตรงกลางก็จะเป็นแกลลี่แล้วก็จะมีห้องน้ำ3 ห้องครับ2 ห้องทางขวาแล้วก็อีก1 ห้องทางซ้ายภายในห้องน้ำครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโซลอินชอนแล้วครับท้องฟ้าด้านนอกก็สดใสดีครับเครื่องบินก็แลนด์ที่สนามบินโซลอินชอนแล้วครับ
เดี๋ยวผมก็จะเดินต่อไปที่ช่องทรานสเฟอร์เพื่อต่อเครื่องกลับกรุงเทพครับผมยังไม่มีโอกาสได้ขึ้น A380 ของ Korean Air เลยครับสำหรับวิดีโอนี้ภาพอาจจะสายเยอะหน่อยครับเพราะว่าผมทดลองใช้กล้อง Insta 360 ครับซึ่งก็ยังใช้ไม่ค่อยชินครับเข้าไปที่ช่อง Transfer เลยครับก็จะมีการตรวจ Security Check แล้วก็ Boarding Pass ครับขั้นตอนการ Transfer ก็เร็วมากเหมือนทุกๆครั้งห้องกระจกทางด้านขวานี้ก็คือ Immigration ขาออกครับที่ Duty Free ของสนามบินอินชอนก็มีแบรนด์เนมต่างๆเยอะมากเลยแต่ก็ไม่เคยได้กินเงินผมนะครับเพราะไม่มีตังค์ซื้อครับซื้อโดนัทกับช็อกโกแลตเย็นกินระหว่างนั่งรอขึ้นเครื่องเป็นช็อกโกแลตเย็นที่หวานมากๆครับถึงกับต้องเติมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปเที่ยวบินที่จะบินไปกรุงเทพของผมก็คือ KE 659ครับระหว่างรอก็แวะมาดูเครื่องบินก่อนครับนี่ก็คือเครื่องบินลายใหม่ของ Korean Air ครับมาพร้อมกับโลโก้ใหม่ด้วยนี่ก็คือเครื่องบิน Boeing 747-8 ของสายการบิน Korean Air ซึ่งเหลือให้บริการน้อยมากแล้วครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบิน Boeing 747 อีกครั้งในปีหน้าครับส่วนนี้ก็คือเครื่องบิน Boeing 777-300 ที่จะบินไปกรุงเทพหน้าตาก็พอจะบ่งบอกได้ถึงความเหนื่อยในการเดินทางครับได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ Korean Air ที่โตรอนโตเขาไม่ได้พิมพ์ boarding pass ให้คือถ้าเช็คอินออนไลน์มาแล้วก็ให้ใช้ boarding pass ในมือถือเลยครับท้องฟ้าด้านนอกก็เริ่มจะมืดแล้วครับเมื่อตอนนั่งแท็กซี่บอกว่า
ผมนั่งที่แถวที่ 2 ของชั้น Economy ตอนหลังซึ่งตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 แถวที่เป็นที่นั่งแบบ 2 คนครับเล็กรูมก็กว้างใช้ได้ครับแต่จะมีกล่อง IFE ขวางนิดนึงครับมีน้ำขวดหนึ่งผ้าห่มแล้วก็หมอนครับจอ In-Flight Entertainment ขนาด 10.6 นิ้วถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับมีหนังแล้วก็ทีวีซีรีส์ตามปกติครับสำหรับเที่ยวบินจากอินชอนไปกรุงเทพก็จะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงครับในที่สุดก็ได้กินเมนูซัมบับของ Korean Air สักทีครับปิดท้ายมื้ออาหารด้วยของหวานเป็นไอศกรีมครับเครื่องบินมาถึงกรุงเทพที่สนามบินสุวรรณภูมิเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนครับเครื่องบินมาจอดที่เกต F6 ซึ่งเป็นเกตที่ Jeju Air Flight 2216 ที่ประสบอุบัติเหตุที่สนามบินมู่อันออกเดินทางจากเกตนี้พอนึกแล้วก็รู้สึกใจหายครับที่ผู้โดยสารทั้ง175 คนที่เคยเดินเข้าที่เกตนี้เสียชีวิตทั้งหมดรวมถึงลูกเรืออีก4 คนมีเพียงลูกเรือ2 คนที่รอดชีวิตครับรับกระเป๋าที่สายพาน 21 กลับมาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพก็เป็นการสิ้นสุดทริปแคนาดาครั้งแรกของผมครับถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปเที่ยวแคนาดาใหม่แน่นอนครับสำหรับทริปต่อไปของผมจะเป็นประเทศอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับส่วนใครที่เพิ่งมาเจอเอพิโซดนี้เป็นเอพิโซดแรกก็สามารถกลับไปชมเอพิโซดแรกรวมถึงคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้ที่ช่องครับ